การปฏิบัติธรรมนะไม่มีใครมาบังคับใครให้ทำได้หรอกมันต้องมีฉันทะพอใจที่จะทำของตัวเองบังคับกันไม่ได้นี่บางคนปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำด้วยฉันทะได้ทำด้วยตัณหาทำด้วยความอยากดีอยากเด่นอยากโน้นอยากนี้อยากได้มรรคผลนั้นทำด้วยตัณหาแล้วตัณหากับฉันทะไม่เหมือนกันฉันทะนะพอใจที่จะทำเหตุที่ดีแล้วผลมันเป็นผลปล่อยได้ตามมาเองตัณหานะอยากได้ผลไม่อยากทำเหตุอยากบรรลุมรรคผลประเภทนั่งนอนแล้วก็บรรลุได้ดีที่สุด ถ้าไม่มีฉันทะนะไม่ภาวนาจริงอย่างอยู่วัดบางทีถ้ามีฉันทะก็ตั้งใจภาวนาของเราเองไม่ต้องให้ใครสั่งถ้าไม่มีแต่ความอยากนะภาวนาแล้วอยากจะได้โน้นอยากจะได้นี้อยากได้อภิญญาอยากมีฤทธิ์อยากมีความรู้มากมายอะไรอย่างนั้นตัณหาหวังผลการภาวนาถ้าหวังผลนะไม่ได้ผลหรอกมันโลภหลวงพ่อตอนเด็กๆนะภาวนาตั้งแต่7 ขวบนะมันอินโนเซนต์ไม่รู้เรื่องหรอกแค่ใจมันชอบที่จะภาวนาก็ตั้งอกตั้งใจฝึกทุกวันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรเนี่ยทำอยู่ทุกวันก็ได้ยินคนเขาพูดถึงนิพพานก็อยากได้นิพพานเหมือนกันแต่ไม่รู้มันคืออะไรอยากไปอย่างนั้นเรียกว่าอยากตามแฟชั่นของคนเข้าวัดนะจริงๆก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่ได้อยากจริงแต่มันอยากปฏิบัติทุกวันได้นั่งสมาธิได้อะไรเงี้ยไม่ได้เดินจงกรมเดินไม่เป็นนั่งหรือทำอะไรก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเรื่อยๆฝึกอยู่งั้นไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรขึ้นมาฝึกไม่นานไม่กี่วันจิตจะรวมเป็นครั้งแรกเลยว่างสว่างขึ้นมานี่พอมันสว่างคราวนี้โลภแล้วสนใจอยากรู้ว่ามันสว่างแล้วมันจะเป็นยังไงอีกก็ไปดูที่แสงดูแสงจิตมันก็เคลื่อนไปที่แสงคราวนี้มันก็เคลื่อนออกไปเที่ยวข้างนอกไปรู้ไปเห็นอะไรข้างนอกจริงหรือเท็จไม่รู้หรอกไปเห็นเทวดาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเห็นไม่เห็นสวรรค์มันก็เห็นแต่ว่าสวรรค์ที่เห็นมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปดูอยู่ช่วงหนึ่งนะใจมันก็รู้สึกไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยแล้วมีโทษด้วยการที่จิตออกไปเที่ยวรู้เที่ยวเห็นข้างนอกเนี่ยนอกจากไม่เกิดประโยชน์เพราะเราไปเห็นสวรรค์เราก็อยู่สวรรค์ไม่ได้เห็นอะไรต่ออะไรเราก็เอามาเป็นเจ้าของไม่ได้มีโทษก็คือเกิดไปเห็นอะไรที่มันไม่น่าดูไปเห็นผีจะทำยังไงเนี่ยเพราะงั้นใจมันก็เริ่มเห็นโทษของการที่ตามแสงสว่างออกไปข้างนอกหลวงพ่อก็มาฝึกใหม่นะมาหายใจเข้าพุทออกโทพอใจมันจะเคลิ้มมันจำได้ถ้าเคลิ้มอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ไหลออกไปนะพอมันจะเคลิ้มนะหลวงพ่อหายใจแรงขึ้นนิดนึงนะ2-3 ครั้งปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาไม่ให้เคลิ้มปลุกเนี่ยนะใจมันก็ค่อยๆมีกำลังขึ้น
ภาวนาไปเรื่อยๆนะประมาณ3 ปีก็เจอไอ้ตัวรู้มันขึ้นมาตอนที่เจอตัวรู้ทีแรกนะไฟมันไหม้ข้างบ้านหลวงพ่อเป็นเด็กก็เล่นอยู่หน้าบ้านเป็นตึกแถวเล่นอยู่กับเพื่อนเล่นกันอยู่หลายคนเล่นลูกหินนะมองไปเห็นไฟไหม้ห่างออกไปสัก4-5 ห้องตกใจนะตกใจแล้วคว้าลูกหินไม่ขาดสติจนทิ้งลูกหินนะหวงนะตัวนี้เก่งนะคว้าได้กูวิ่งเลยด้วยความตกใจจะไปบอกพ่อก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจนะก้าวที่3มันเหมือนเปิดสวิตช์ขึ้นมาจากข้างในมันสว่างพรึบขึ้นมานะจิตมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมามันไปเห็นความตกใจเขาความตกใจก็ดับตัวรู้ก็เกิดขึ้นมาตรงนั้นตัวรู้มันโผล่ขึ้นมาทีแรกแต่ว่าไม่รู้จักมันเป็นแค่ภาวะอะไรที่แปลกๆความตกใจหายไปเดินไปบอกพ่อนะไฟไหม้แล้วก็ยืนดูผู้ใหญ่ก็ตกใจเราเป็นแค่คนดูเห็นเขาตกใจวิ่งไปวิ่งมาเสร็จแล้วก็ลืมสภาวะนี้ไปไม่รู้ว่ามันสำคัญนะไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงค่อยๆภาวนามาเรื่อยๆนะคราวหนึ่งได้ยินเขาพูดกันเรื่องพิจารณากายผมขนเล็บฟันหนังอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ลองพิจารณาดูลงไปที่ผมนะผมมันก็หายไปเห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะก็หายไปเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกนะหัวกะโหลกก็ดับไปแตกสลายไปหายไปเฉยๆไม่ได้แตกหายไปเลยแล้วดูลงมาที่ตัวเองเนื้อหนังก็หายไปเห็นแต่กระดูกดูกระดูกแล้วกระดูกมันระเบิดแตกเป็นก้อนกรวดเล็กๆพอแตกนี้แล้วยังดูต่อไปอีกก็เห็นไอ้กระดูกเล็กๆนั้นสลายตัวเป็นคลื่นแสงรู้สึกมันเป็นคลื่นออกไปเป็นแสงสว่างมันเหลือแต่ตัวรู้อันเดียวพอกลับมามีร่างกายจิตถอนออกจากสมาธิกลับมามีร่างกายนะหลวงพ่อแยกขันธ์ได้แล้วเห็นนะว่ากายเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่จิตเป็นคนรู้กายเป็นของถูกรู้ถูกดูกายกับจิตเป็นคนละอันกันอันนั้นแยกขันธ์เป็นขึ้นมาก็ไม่รู้อีกว่ามันสำคัญนะดูสิได้ตัวรู้มาก็ไม่รู้ว่าสำคัญนะแยกขันธ์ได้ก็ไม่รู้ว่าสำคัญเพราะอยู่ห่างครูบาอาจารย์ดังนั้นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่อยู่ทางอีสานเราเด็กๆไม่มีปัญญาจะไปท่านพ่อรีอยู่บางปูอะไรแถวนี้ท่านก็สิ้นไปแล้วถ้าทำสมาธิมาเรื่อยๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆยังนั่งสมาธินะมันเห็นเป็นแสงเราไม่ตามแสงไปเราก็เล่นกับแสงได้ใจมันก็สงบมีปีติมีความสุขขึ้นมาเราเห็นว่าจิตมันไปจับอยู่ที่แสงไปเคล้าเคลียอยู่ที่แสงพอรู้ทันว่าจิตมันเคลื่อนไปอยู่กับแสงนะการเคลื่อนนั้นดับจิตก็ทวนกระแสเข้ามาเจอตัวรู้ไอ้ตัวตอนเด็กๆตอนที่ไฟไหม้บ้านใกล้ๆบ้านตกใจแล้วตัวรู้มันดีดขึ้นมาแต่ไม่รู้มันขึ้นมาได้ไงพอมานั่งสมาธินะจิตมันวางอารมณ์ลงไปแล้ววางแสงสว่างไม่เคล้าเคลียกับแสงสว่างแล้วตัวรู้มันก็เกิดขึ้นมันทวนกลับเข้ามาแล้วตัวรู้มันเกิดด้วยวิธีนี้เองทีแรกไม่รู้หรอกนี่พอได้ตัวรู้แล้วก็มาดู
ร่างกายหายไปขันธ์มันแยกได้คราวนี้เหลือแต่จิตเนี่ยค่อยๆคลำการปฏิบัติมาเรื่อยๆนะแล้วก็จนปัญญาไม่รู้จะไปยังไงต่อไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกนะอ่านทั้ง2-3 รอบนะอ่านพระวินัยกับพระสูตรอภิธรรมอ่านไม่รู้เรื่องไม่รู้จะเอามาปฏิบัติได้ยังไงขึ้นต้นก็กุศลธรรมาพยากตาธรรมาจบละไม่รู้ว่าบอกมาทำอะไรไม่เข้าใจมาเจอหลวงปู่ดุลนะท่านสอนให้ดูจิตตัวเองนะค่อยๆดูไปเรื่อยทีแรกก็ไปหลงแทรกแซงจิตการดูจิตไม่ใช่ไปนั่งดูไม่ใช่ไปนั่งเฝ้านั่งดูนั่งรักษาจิตทีแรกก็ไม่รู้นะว่าดูจิตเขาดูกันยังไงหลวงปู่สอนให้ดูจิตก็ไปบอกจะดูแล้วขึ้นรถไฟกลับจากสุรินทร์กะจะมาลงโคราชจะมาแวะกราบหลวงพ่อพุธตอนนั่งรถไฟมาก็สงสัยตกใจเลยว่าหลวงปู่ให้ดูจิตเราดูไม่เป็นจิตเป็นไงก็ไม่รู้จิตอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปดูก็ไม่รู้จะดูยังไงก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยพอไม่รู้อะไรสักอย่างหลวงพ่อก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอันนี้ก็เป็นหลักของการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งทำอะไรไม่ได้ทำสมถะไว้ก่อนนี่เป็นหลักของการปฏิบัติเลยนะทำอะไรไม่ถูกทำสมถะไว้ก่อนดีกว่าไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆนี่พอหายใจไปนะใจมันสงบลงมามันก็เริ่มเกิดปัญญาเป็นปัญญาขั้นต้นๆ เป็นโลกิยะปัญญาจิตไม่ควรจะอยู่ที่ไหนจิตไม่ไปอยู่ข้างนอกหรอกไม่ไปอยู่ในท้องนาไม่ไปอยู่ในต้นไม้หรอกจิตต้องอยู่ในร่างกายนี่เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หลวงพ่อจะเรียนรู้ไม่ให้เกินกายออกไปนี่ก็เป็นหลักของการปฏิบัติอีกข้อหนึ่งนะข้อแรกทำอะไรไม่ได้ทำสมถะไว้ก่อนข้อที่สองการปฏิบัติเนี่ยอย่าให้เกินกายออกไปเกินกายออกไปเช่นส่งจิตไปดูโน่นดูนี่นะกระทั่งไปดูจิตคนอื่นอะไรนะตอนนั้นหลวงพ่อทำไม่เป็นหรอกเห็นแต่ผีสางนางไม้อะไรพวกนั้นเห็นนะแต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันของจริงหรือของปลอมมันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เลยในขณะที่ธรรมะของพระพุทธเจ้านะพิสูจน์ได้จริงๆถ้าเรามีตัณหาเราต้องมีทุกข์อะไรเงี้ยเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แต่เรื่องนิมิตอะไรนะเอาเป็นสาระแก่นสารอะไรไม่ได้นี่พอคิดว่าต่อไปนี้เราจะรู้อยู่ในกายเนี่ยหลวงพ่อก็เริ่มแสวงหาจิตอยู่ตรงไหนในกายรู้แล้วว่าจิตอยู่ในกายดูลงไปที่ผมนะผมก็หายไปไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยไล่อยู่ในร่างกายทีละส่วนตั้งแต่หัวถึงเท้าถึงหัวไล่ขึ้นไล่ลงแต่ละส่วนที่เราจิตมันไปเห็นเข้านะมันก็สลายตัวไป ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาเลยก็เลยได้ความรู้อีกข้อหนึ่งจิตอยู่ในกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนของกายเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนั้นตรงนี้ตั้งไว้ที่จมูกตั้งไว้ที่หน้าอกตั้งไว้ที่ท้องตั้งไว้ที่สะดือตั้งไว้เหนือสะดืออะไรเงี้ยไอ้นั่นจงใจทำขึ้นมาทั้งสิ้นเลยจิตอยู่ในกายแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงไหนของกายขนาดกายหายไปหมดจิตยังไม่หายเลยจิตยังอยู่นี่ค่อยๆสวดดูไปจิตไม่ได้อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของกายหรือว่าจิตอยู่ในเวทนาหลวงพ่อก็นั่งสมาธินะให้มันมีความสุขเรานั่งตั้งแต่เด็กนะนั่งให้มีความสุขนะนั่งปุ๊บมันก็มีความสุขแล้วก็ดูลงไปที่ความสุขนะความสุขดับความสุขดับก็ไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาจิตไม่ได้อยู่ในตัวความสุขทีแรกรู้ว่าจิตไม่ได้อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเนี่ยจิตไม่ได้อยู่ในตัวความสุขหรือจิตอยู่ในตัวความทุกข์
คราวนี้จงใจนั่งไม่เคลื่อนไหวเลยนะนั่งนิ่งๆอยู่นานเลยจนกระทั่งมันเมื่อยดูลงไปที่เมื่อยนะความเมื่อยก็หายไปก็ไม่มีจิตโผล่ขึ้นมาจิตไม่ได้อยู่ที่ตัวสุขทุกข์ฮะตอนนั้นเรียกไม่เป็นหรอกนะว่าเวทนามันจิตไม่ใช่เวทนาไม่ใช่จิตนะถ้าพูดย่อๆหรือจิตอยู่ในความคิดอันนี้ค่อยๆหาหลวงพ่อจงใจคิดนะคิดบทสวดมนต์ที่ชอบที่สุดเลยบทหนึ่งพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบพอสวดบทนี้ขึ้นนะมันเห็นกระแสของความคิดนั้นไหลออกมาจากกลางอกนะพุทโธสุสุโธเนี่ยไหลขึ้นมาทันทีที่สติระลึกรู้กระแสของความคิดไม่ใช่เรื่องที่คิดนะแต่เห็นกระแสของความคิดมันไหลขึ้นมาไหวตัวขึ้นมาจากกลางหน้าอกนะไหวสติระลึกรู้กระแสของความคิดนะมันดับพอมันดับปุ๊บตัวรู้เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดแต่รู้ว่าจิตคิดตัวรู้ถึงจะเกิดตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะรู้เรื่องที่คิดแมวมันก็รู้หมามันก็รู้ถ้ารู้เรื่องที่จิตคิดแล้วก็ตัวรู้เกิดนะหมาแมวบรรลุมรรคผลไปหมดแล้วนี้เรารู้ว่าจิตคิดไม่ใช่รู้เรื่องที่จิตคิดนี่ไม่เหมือนกันนะนี่หลวงพ่อเห็นกระแสของความคิดจิตมันคิดขึ้นมาไอ้ตัวคำว่าพุทโธสุสุโธอะไรนะมันมาประกอบไอ้ตัวนี้เท่านั้นเองพอเรารู้ถึงกระแสของความคิดนะตัวนี้คือตัววิตกนะจิตมันตรึกขึ้นมาทันทีที่รู้นะมันดับตัวรู้ก็เกิดขึ้นอ้าวไอ้ตัวนี้เคยเจอมาตั้งแต่10 ขวบแล้วตอนนั่งสมาธิก็เคยเจอไอ้ตัวนี้รู้ว่ามันเกิดจากการนั่งสมาธิแต่วันนี้ได้ความรู้เพิ่มขึ้นรู้ว่าเราเห็นสภาวะอย่างที่มันเป็นนะตัวรู้ก็เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นคนละลักษณะนะตรงที่เราเห็นสภาวะไหลปุ๊บมาแล้วเรารู้เนี่ยมันได้สมาธิชนิดชั่วขณะชั่วขณะแวบเดียวสั้นๆแล้วเดี๋ยวจิตก็ทำงานต่ออีกพอเรารู้ทันว่าจิตไปทำอะไรนะตัวรู้ก็เกิดขึ้นอีกขณะหนึ่งทีละขณะทีละขณะเป็นสมาธิสั้นๆแต่สั้นๆนั้นก็อย่าดูถูกถ้ามันเกิดบ่อยๆมันก็เหมือนสมาธิยาวๆเหมือนกันเนี่ยค่อยๆฝึกนะค่อยๆเรียนเนี่ยหลวงพ่อเรียนมาอย่างนี้นะเรียนด้วยการสังเกตตัวเองมาเรื่อยๆไม่ได้เรียนด้วยการตั้งหน้าตั้งตาไปถามครูบาอาจารย์อะไรหรอกนี่พอได้ตัวรู้แล้วคราวนี้นึกถึงว่าหลวงปู่บอกให้ดูจิตนี่แหละไอ้ตัวรู้นี่แหละคือตัวจิตก็ไปนั่งดูทีแรกมันก็ดูได้แป๊บเดียวนะก็ไหลตัวรู้มันก็ไหลนะไปรวมเข้ากับอารมณ์มารวมเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่กลางอกเนี้ยก็เพ่งลงไปนะมันก็ระเบิดนะแล้วกลับมาเป็นตัวรู้อีกนะเดี๋ยวมันก็ลงไปรวมอีกเพ่งคราวนี้ไม่แตกแล้วไม่ระเบิดแล้วกำหนดจิตนะเหมือนเข็มแหลมๆนะแทงมันเหมือนเราเอาเข็มแทงลูกโป่งอะมันแตกป้องตัวรู้ก็เกิดอีกเนี่ยทำอย่างนี้นะแก้หาวิธีทุกวันเลยนะแล้ววิธีไหนเคยใช้ได้ผลแล้วเอามาใช้อีกไม่ได้ผลกิเลสนะมันก็พัฒนาตัวของมันตลอดเวลานะไวกว่าโควิดอีกนะอันนี้กว่าจะกลายพันธุ์ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะกิเลสเราเนี่ยกลายพันธุ์เร็วมากเลยพลิกแปลงตลอดเวลานี้ดูไปจนกระทั่งจิตมันชำนาญขึ้นนะพอเห็นมันเกาะอารมณ์เนี่ยหลวงพ่อใช้เวลาไม่เกิน3 วินาทีจิตจะปล่อยจากอารมณ์ขึ้นมาเป็นตัวรู้เราฝึกของเราไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วพอมีตัวรู้แล้วก็ไปนั่งเฝ้าตัวรู้ไว้ท่านให้ดูจิตนี่เราดูจ้องไว้อย่างนี้เลยนะคอยดูเรื่อยๆฝึกอย่างนี้อยู่3 เดือนนะมาเจอหลวงปู่ดูลอีกไปส่งกันบ้านท่านบอกผิดแล้วจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งเราไปทำจนมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งผิดแล้วล่ะไปดูใหม่อย่างนี้
ท่านสั่งว่าทำผิดท่านบอกว่าทำผิดแล้วสั่งให้ไปดูใหม่หลวงพ่อก็ไปดูครูบาอาจารย์สั่งแล้วเรารู้ว่าตรงเนี้ยการที่เราไปเฝ้าผู้รู้ไว้เนี่ยผิดแต่ไม่ได้เพ่งนะถ้าเพ่งผู้รู้นี่ไปใหญ่เลยติดสมถะที่แก้ยากที่สุดเลยทีนี้แค่เฝ้ามันไว้มันจะหนีเรารู้มันจะหนีเรารู้เฝ้าไว้ไม่ให้มันหนีนี่มันนึกถึงคำว่าท่านบอกว่าให้ดูจิตเราคิดถึงการดูหนังเนี่ยเราจะไม่เข้าไปแทรกแซงหนังเราเป็นแค่คนดูเหมือนเราดูทีวีนะเราก็ไปแทรกแซงทีวีไม่ได้มันมีอะไรให้ดูเราก็ดูอย่างนั้นนะก็เลยจับหลักได้ว่าดูจิตเนี่ยนะจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะนี่ก็เป็นหลักของการปฏิบัตินะจิตเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นพอดูชำนาญขึ้นนะก็เลยจับหลักของการดูจิตได้3 สเต็ปนะก่อนจะดูอย่าอยากดูแล้วเที่ยวแสวงหาว่าตอนนี้จิตเป็นยังไงนะพวกเราเวลาดูจิตเราชอบแสวงหาจิตนั่งดูจิตเป็นไงวะอยู่ตรงไหนบ้างไอ้นี่ไม่ถูกนะไอ้นั้นทำด้วยความโลภงั้นการดูจิตเนี่ยก่อนจะดูจิตเนี่ยนะไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาจิตเอาไว้ให้ความรู้สึกเกิดแล้วก็ค่อยรู้เอาความสุขเกิดก็รู้ว่าจิตมันสุขความทุกข์เกิดก็รู้ว่าจิตมันทุกข์จิตมันโลภจิตมันโกรธจิตมันหลงให้โลภโกรธหลงเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้เพราะฉะนั้นการดูจิตเนี่ยหลักข้อแรกเลยก็คืออย่าเที่ยวแสวงหาอย่าเที่ยวพยายามดูให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้นะอันนี้ข้อที่1นะก่อนดูอย่าเที่ยวแสวงหาให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้ข้อ2นะสเต็ปที่2คือระหว่างดูอย่าชะโงกลงไปดูอย่าถลำลงไปดูนะมันจะหัวทิ่มลงไปเหมือนเราดูอะไรสักอย่างหนึ่งในบ่อน้ำเนี่ยเคยเห็นบ่อน้ำในหนังจีนไหมมันเป็นกลมๆนะก่อผนังไว้ไม่ชะโงกลงไปดูชะโงกมากๆหัวทิ่มลงบ่อไปเลยนะคราวนี้ขึ้นไม่ไหวแล้วการดูจิตก็เหมือนกันอย่าชะโงกลงไปดูแบบคนมองนอกดูห่างๆดูเหมือนอย่างเราอยู่บนตึกริมถนนเงี้ยเห็นรถวิ่งอยู่ในถนนเราไม่โดดลงไปอยู่กลางถนนถ้าเราจะลงไปอยู่กลางถนนเราดูอะไรไม่รู้เรื่องหรอกนะคอยหลบรถก็วุ่นวายเต็มทีแล้วต้องคอยหลบรถนี่เราไม่ต้องคอยหลบรถเราอยู่บนตึกเราก็ดูลงไปเห็นรถวิ่งอยู่นะคันโน้นมาคันนี้ไปคันนี้ปาดคันโน้นอะไรเงี้ยเหมือนเราดูจิตเราไม่ถลำลงไปในปรากฏการณ์เราก็จะเห็นปรากฏการณ์แบบคนมองนอกนะแบบไม่มีส่วนได้เสียเราจะเห็นได้ชัดเหมือนเราอยู่บนตึกเราจะเห็นรถในถนนได้ชัดเจนแต่ถ้าเราตกอยู่ในถนนนะเราดูอะไรไม่รู้เรื่องนะยิ่งถนนเยาวราชนะสมัยนู้นเดี๋ยวนี้เป็นไงไม่รู้ใครข้ามถนนเยาวราชได้นี่เก่งจริงๆเลยนะไม่รู้มันจะหลบทางไหนเลยนะพาทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีอะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนี่ถ้าเราถอนตัวออกมาเป็นคนดูห่างๆดูแล้วไม่ถลำลงไปอยู่ในสถานการณ์ในปรากฏการณ์นั้นเราจะเห็นสภาวะทั้งหลายโดยที่เราไม่มีส่วนได้เสียนะเราก็ดูสบายๆหรือเหมือนเรายืนอยู่บนบกอยู่ริมตลิ่งเห็นอะไรต่ออะไรผ่านมาในคลองในแม่น้ำเห็นเรือผ่านมาเห็นแพผ่านมาเห็นหมาเน่าตายลอยน้ำมาอะไรนะเราไม่ได้โดดลงไปอยู่ในน้ำเราอยู่บนบกนะเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างไหลมาแล้วก็ไหลไปทุกอย่างไหลมาแล้วไหลไปแต่ถ้าเราตกลงไปอยู่ในน้ำนะเราจะไหลไปพร้อมๆกันนะสมมติว่ามีหมาเน่าอยู่ตัวเราตกลงไปอยู่ข้างหมาเน่าแล้วลอยไปด้วยกันหมาเน่าจะเที่ยงนะคราวนี้นะมันไม่มาแล้วไม่ไปเพราะมันไปด้วยกันนั้นอย่าให้จิตมันไปด้วยกันจิตมันถอนตัวออกมานะอย่าจมลงไปในปรากฏการณ์นะเนี่ยข้อหนึ่งการดูจิตนะให้สภาวะเกิดแล้วค่อยรู้นะอย่าเที่ยวแสวงหานะอันที่สองระหว่างรู้เนี่ยอย่าถลำลงไปรู้ดูแบบคนวงนอก ข้อที่สามก็คือพอรู้แล้วเนี่ยจิตมันเกิดความยินดียินร้ายให้มีสติรู้ทันนะนี่ให้รู้สภาวะนะพอรู้ระหว่างรู้เนี่ยอย่าถลำลงไป พอไม่ถลำแล้วคราวนี้มีปฏิกิริยาขึ้นมาเช่น
เห็นอันนี้มีความสุขเห็นอันนี้มีความทุกข์เห็นอันนี้ชอบเห็นอันนี้ไม่ชอบอะไรนะรู้ทันนะรู้ทันสิ่งที่ปรากฏขึ้น งั้นดูจิตนะไม่ใช่ตะบี้ตะบันดูนะมันดูต้องรู้หลักกว่าจะจับหลักได้นะหลวงพ่อใช้เวลาอีก4 เดือนให้จับหลักได้จากที่ไปรักษาตัวรู้ไว้เฉยๆไปคอยดูตัวรู้อันนี้ปล่อยให้จิตทำงานในสุดจะได้หลักว่าให้ความรู้สึกมันเกิดแล้วค่อยรู้นี่ข้อที่1อย่าไปดักรู้อย่าไปรอรู้ดักรู้เช่นเฝ้าอยู่ที่จิตเนี่ยจ้องไว้ดูซิตัวอะไรจะโผล่กิเลสตัวไหนจะโผล่ไม่มีตัวไหนโผล่เลยนะเหมือนเราจะไปดักจับแย้จับกระต่ายอยู่ในรูถือไม้เฝ้าอยู่หน้ารูตัวอะไรมันจะโผล่ขึ้นมาให้จับไม่มีหรอกเราก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่ห่างๆนะเดี๋ยวมันค่อยโผล่ขึ้นมาเราก็รู้โอ้ยแย้มันโผล่มาแล้วกระต่ายมันโผล่มาแล้วนะหรือหนูมันโผล่มาแล้วเราใช้อย่างนี้งั้นอย่าไปดักรู้นะสภาวะเกิดแล้วค่อยรู้พอมันเกิดแล้วเวลารู้เนี่ยรู้แบบคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดูอย่างคนวงนอกแต่ไม่ใช่จงใจเอาจิตไปไว้ที่อื่นนะบางคนบอกให้อยู่อย่างคนวงนอกนะถอดจิตให้มาอยู่บนหลังคาแล้วย้อนลงมาดูอันนี้ไม่ใช่ดูอย่างคนวงนอกก็คือดูไปสบายๆอย่างเวลาเราอยู่บนตึกเนี้ยเราเห็นรถวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยดูอย่างคนวงนอกก็คือดูอย่างที่ดูอยู่นั่นแหละวงนอกแล้วไม่ต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาแล้วเนี่ยดูแบบวงนอกเลยเห็นอยู่ไกลลิบๆไอ้นี่ไม่ใช่แล้วจงใจมากไปนะพอดูแล้วเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นมามีสติรู้ทันนะดูด้วยความเป็นกลางมันยินดีรู้ทันมันยินร้ายรู้ทันอย่างเราเห็นความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นนักปฏิบัตินะความโกรธเกิดขึ้นเราไม่ชอบเนี่ยรู้ว่าไม่ชอบนะกุศลเกิดขึ้นนะวันนี้จิตสงบสบายสว่างสติว่องไวอะไรเงี้ยใจมันชอบใจมันชอบรู้ว่าชอบนี่คือกฎข้อที่3ของการดูจิตนะก่อนดูอย่าดักดูให้สภาวะเกิดแล้วค่อยดูค่อยรู้อันที่2ระหว่างรู้อย่าถลำลงไปรู้แบบคนวงนอกอันที่3รู้แล้วเกิดปฏิกิริยายินดียินร้ายอะไรขึ้นมาให้รู้ทันไม่ใช่รู้ไปแล้วก็ยินดีพอใจเพลิดเพลินไปหรือยินร้ายพยายามแก้ไขมันจะรู้อย่างเป็นกลางข้อที่3ก็คือรู้อย่างเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายวิธีที่จะเป็นกลางคือรู้ว่ามันไม่เป็นกลางรู้ว่ามันยินดีรู้ว่ามันยินร้ายเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเรียกเราดูจิตเป็นแล้วเราก็จะเห็นเลยจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับหมดเลยถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเกิดขึ้นมันจะรู้ว่าจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับถ้าเห็นตรงนี้นะมันจะรู้ว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวเราถ้ามันเป็นตัวเรามันต้องอมตะต้องเที่ยงแท้ถาวรนี่มันไม่อมตะมันเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับอย่างรวดเร็วนะพอเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยจิตมันรู้ความจริงนะมันจะปล่อยวางสิ่งที่มันรู้อย่างเราดูจิตอยู่เนี่ยจิตรวมลงไปนะแล้วจิตจะไปเดินปัญญาอยู่ข้างในคือไปเห็นเกิดดับอยู่ข้างใน2-3 ขณะเท่านั้นแล้วมันก็วางจิตทวนกระแสเข้ามาที่ตัวธาตุรู้นะทวนแล้วมาถึงธาตุรู้เนี่ยอาสวะกิเลสซึ่งมันห่อหุ้มอยู่นะมันจะแตกสลายออกไปธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นั้นก็จะปรากฏตัวขึ้นมานี่ที่นักปฏิบัติบางท่านพูดถึงว่าจิตที่มันไม่ตายนั้นก็เป็นโวหารที่จริงมันก็คือตัวอมตะธาตุตัวธาตุ
ตัวธาตุตัววิญญาณวิญญาณธาตุตัวนี้ไม่ใช่ตัวจิตผู้รู้นะตัวจิตผู้รู้ยังเกิดแล้วตายอยู่อันนี้เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมถ้าพูดอย่างนี้ถ้าเรียนปริยัติอย่างเดียวเนี่ยรับไม่ได้เลยแต่มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งในทางปริยัติท่านก็เก่งสุดขีดนะในทางปฏิบัติท่านก็เก่งสุดขีดคือสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชองค์ก่อนเนี่ยสมเด็จพระญาณสังวรท่านพูดถึงสภาวะตัวนี้ท่านเรียกว่าวิญญาณธาตุตัววิญญาณธาตุไม่ใช่ตัวจิตผู้รู้นะมันเลยไปอีกวางจิตผู้รู้ลงไปก็จะเข้าถึงธาตุรู้ตัวนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงนะจิตใจไม่ได้กังวลสนใจแล้วถ้าจิตใจสนใจขึ้นมาว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงจิตตกจากตัวธาตุตัวนี้แล้วกลับมาอยู่ในสภาวะธรรมดานี้ใช้ไม่ได้อีกแล้วงั้นเราค่อยๆฝึกของเราไปเรื่อยๆนะหัดดูไปธรรมะก็ละเอียดประณีตลึกซึ้งทีแรกเราเหมือนคนหลงป่าที่รกทึบมากเลยไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลยนะป่าที่ทึบจริงๆอ่ะมืดตลอดปีเลยกลางวันก็มืดกลางคืนก็มืดนะไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ไม่รู้อะไรเลยนะมันเหมือนพวกเรางมอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้ทางออกพระพุทธเจ้าท่านหาทางออกเจอแล้วนะท่านก็จุดโคมไฟขึ้นแกว่งเรียกเราเราก็เห็นแสงตรงนั้นวับแวบวับแวบขึ้นมาก็พยายามเดินไปโอ้ยฝ่ากว้างหนามากมายนะยิ่งเดินไปเรื่อยๆนะป่ามันก็ค่อยโล่งขึ้นมันไม่รกไม่ทึบอย่างทีแรกแล้วค่อยรู้แสงเดือนแสงตะวันรู้ทิศเหนือทิศใต้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราภาวนานะถ้าเราได้ธรรมะแล้วเราจะรู้ว่าทางอยู่ตรงไหนถ้าได้โสดานะจะรู้แล้วว่าทางอยู่ที่ไหนในตำราชอบเทียบเหมือนคนตกน้ำอยู่ในทะเลตอนที่วนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเหมือนตกอยู่กลางทะเลไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหนนี่พระพุทธเจ้าก็เหมือนอย่างประภาคารเนี้ยเห็นแสงวับๆเนี่ยรู้แล้วว่าฝั่งอยู่ทางนี้ตรงที่รู้ว่าฝั่งอยู่ตรงไหนเนี่ยทางอยู่ที่ไหนเนี่ยคือพระโสดาบันตอนที่เริ่มว่ายน้ำเข้าฝั่งนะหรือเริ่มแหวกป่าเข้าไปหาที่อิสระนะตอนที่เริ่มเดินทางเริ่มลดละกิเลสลงไปเป็นลำดับนั่นคือพระสกิทาคามีตอนที่ว่ายน้ำมาจนถึงเขตที่น้ำตื้นแล้วเท้าเหยียบพื้นได้แล้วถ้าคลื่นแรงๆซัดก็ลอยขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก็ลงไปเหยียบได้อีกนะท่านเทียบตรงนี้เหมือนพระอนาคามีตอนที่ขึ้นฝั่งได้แล้วเนี่ยเหมือนพระอรหันต์นี่ถ้าเราดูเหมือนป่านะทีแรกเราไม่รู้ทิศทางเลยถ้าเรารู้ทิศทางขึ้นมาคือได้โสดาแล้วตอนที่เริ่มแหวกป่าออกมาเนี่ยคือสกิทาคาตอนที่เข้าถึงป่าโปร่งชายหมู่บ้านแล้วเนี่ยก็คือพระอนาคาตอนที่เข้ามาถึงบ้านถึงเมืองได้นี่คือพระอรหันต์นี้โดยเทียบนะโดยการเปรียบเทียบเพราะให้เราไปเดินไปว่ายน้ำอยู่กลางทะเลเราคงไม่ค่อยทำเท่าไหร่หรอกยกเว้นเรือแตกจริงแต่เวลาหลงป่านี่เอาเรื่องนะหลงป่าเนี่ยน่ากลัวเชียวละนี่เราค่อยๆฝึกไปค่อยๆคลำไปจากที่มืดก็ออกไปสู่ที่สว่างจากที่รกทึบก็ออกไปสู่ที่โล่งจากที่สกปรกไปสู่ที่สะอาดค่อยๆฝึกสบายเราเห็นผลของการปฏิบัติด้วยตัวของเราเองทีแรกก็สับสนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงถ้าสับสนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทำไงดีทำสมถะนะถ้าตอบไม่ได้อยากเขกบาลมากเลยนะทำอะไรไม่ถูกทำสมถะไว้ก่อนนะแต่ไม่ใช่ทำสมถะให้เคลิบเคลิ้มเห็นผีสางนางไม้เห็นนรกเห็นสวรรค์นะทำสมถะให้ใจมันสงบใจมันสงบแล้วมันจะได้มีสติมีปัญญานะรู้วิธีที่จะค่อยๆคลำทางต่อไปนี่การปฏิบัติเนี่ย
ถ้าเราเข้าถึงจิตถึงใจได้แล้วการปฏิบัติก็จะสะดวกแล้วไม่ยุ่งยากถ้ายังไม่ได้จิตได้ใจตัวเองมัวแต่ดูโน้นดูนี่ไปเลยฟุ้งซ่านยังไม่ได้หลักยังไม่ได้แก่นถ้าได้จิตก็คือได้หลักได้แก่นแล้วเพราะหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าธรรมะ84,000 พระธรรมขันธ์ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์นี่เองได้จิตก็ได้ธรรมะไม่ได้จิตก็ไม่ได้ธรรมะอกุศลเกิดที่จิตนะถ้าอยากรู้อกุศลก็ต้องรู้ที่จิตกุศลก็เกิดที่จิตอยากรู้กุศลก็ต้องรู้ที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิตไม่ได้เกิดที่อื่นเลยงั้นจิตนะเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมทั้งปวงค่อยๆฝึกนะจนเราได้จิตมาแล้วก็ใช้จิตเนี่ยเจริญปัญญาไปเรียนรู้ความจริงไปพอได้จิตคือได้จิตผู้รู้มาเนี้ยแล้วก็เดินปัญญาร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกไปเราเป็นแค่คนรู้สึกนะคอยรู้สึกไปถ้าจะดูจิตก็ให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้โกรธขึ้นมาแล้วค่อยรู้ว่าโกรธอย่าไปดักดูว่าเมื่อไหร่จะโกรธเข้าไปจ้องอยู่เมื่อไหร่จะโกรธไม่โกรธหรอกเลยให้ความโกรธมันโกรธเกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยโกรธละความโลภมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็รู้โลภละใจมันลอยไปหลงไปแล้วให้สภาวะเกิดแล้วค่อยรู้ไม่ดักรู้นะรู้ก็รู้สบายๆรู้แบบคนวงนอกรู้แล้วก็เป็นกลางไม่เข้าไปแทรกแซงมันเนี่ยคือหลักของการปฏิบัติหลวงพ่อบอกทางปฏิบัติให้แล้วนะที่เหลืออยู่ที่พวกเราต้องทำด้วยตัวเองถ้าเรามีฉันทะที่จะปฏิบัตินะพึงพอใจที่ได้ปฏิบัติเราจะปฏิบัติแต่ถ้าเรามีแต่ตัณหาอยากอย่างโน้นอยากนี้อยากได้มรรคได้ผลไม่ได้หรอกมรรคผลไม่ได้เกิดจากตัณหามรรคผลเกิดจากศีลสมาธิปัญญาการอบรมศีลสมาธิปัญญาแต่ถ้าเราพึงพอใจอย่างเนี้ยได้ยินหลวงพ่อเล่าเรื่องการปฏิบัตินะแหมใจมันฮึกเหิมอยากปฏิบัติละไม่ได้หวังผลว่าจะต้องได้โน้นได้นี่นะใจมีความสุขมีความพอใจทีแรกไม่ค่อยฉันทะเท่าไหร่หรอกแต่ภาวนาไปช่วงหนึ่งเริ่มเห็นผลของการปฏิบัตินะมันจะมีฉันทะขึ้นมาอย่างพวกหัดใหม่ๆแต่เดิมนะหลวงพ่อสอนนะขอนั่งสมาธิเดินจงกรมในรูปแบบให้หลวงพ่อวันหนึ่ง15 นาทีนะเนี่ยขอแค่15 นาทีเท่านั้นแหละพอเขาลงมือทำไปเรื่อยๆนะรู้สึก15 นาทีมันน้อยไปเขารู้สึกด้วยตัวเขาเองนะบางคนนั่งได้หลายชั่วโมงนะเดินได้หลายชั่วโมงอะไรเงี้ยทำไมมันทำได้นั่งได้หลายชั่วโมงเดินได้หลายชั่วโมงเพราะมันมีความพอใจที่จะทำมันมีฉันทะที่จะทำแล้วมันรู้สึกว่ามันดีมีความสุขมีความสงบขึ้นมาในการปฏิบัตินั้นเราภาวนาไปเรื่อยนะสติสมาธิปัญญาแก่กล้าขึ้นมาเห็นผลของการปฏิบัตินะเราเคยทุกข์นานก็เลยทุกข์สั้นลงเคยทุกข์หนักนะก็ทุกข์น้อยลงอย่างเงี้ยเคยหนักก็เบาลงนะทุกข์นิดหน่อยเคยทุกข์นานก็ทุกข์แป๊บเดี๋ยวก็หายแล้วการปฏิบัติมีผลจริงๆนะเห็นได้ด้วยตัวเองนะเนี่ยศรัทธามันเกิดนะมันเกิดศรัทธาขึ้นมาเองมีศรัทธาแล้วฉันทะมันก็เยอะเองแหละมีความเพียรเกิดขึ้นมันมีความสุขมีความพอใจที่จะปฏิบัติความเพียรคือตัววิริยะมันก็เกิดแล้วจิตใจเนี่ยมันคอยจดจ่อถึงการปฏิบัติมีธุระต้องไปกินเลี้ยงอะไรเงี้ยนะกินเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะจะได้รีบเอาเวลาไปปฏิบัติอะไรเงี้ยใจมันจดจ่ออยู่เรื่องการปฏิบัตินะตัวนี้คือตัวจิตตะนะมันจดจ่อแล้วเวลาลงมือปฏิบัตินะก็ใช้ความสังเกตใช้ความแยบคายสังเกตนะทำอย่างนี้กุศลเจริญหรือทำอย่างนี้อกุศลเจริญนะใคร่ครวญค้นคว้าพิจารณาจิตใจของตนเองอยู่นะตัวนั้นคือตัววิมังสาถ้าเรามีฉันทะวิริยะจิตตาวิมังสาเรียกว่ามีอิทธิบาทอิทธิบาทนี้คือธรรมะที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะงั้นเราจะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติคือพ้นทุกข์แต่ถ้าเรามีโลภะขี้เกียจไม่ได้มีวิริยะขี้เกียจใช่ไหม
พอโลภะขี้เกียจปฏิบัติแล้วนะจิตใจก็ฟุ้งซ่านไม่มีจิตตะนะไม่ใคร่ครวญในธรรมะไม่มีวิมังสามัวแต่ใคร่ครวญในอาธรรมนะวันๆก็คิดแต่จะด่าใครเขาทำอะไรดีที่ไหนก็จะต้องคอยวิจารณ์ค่อนแคะว่าเขาอะไรเงี้ยมันไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเห็นเลยนะรัฐบาลจะเตรียมวัคซีนมาฉีดให้ก็ด่านะทำไมไม่รู้จักทำเองนะไอ้ที่ทำเองก็มีก็ด่าอีกนะบอกว่าทำช้านะมันด่าทั้งขึ้นทั้งล่องนะเนี่ยไอ้อย่างเนี้ยคนชนิดเนี้ยไม่มีวันเจริญในธรรมะหรอกเพราะใจมันอยู่แต่อกุศลทั้งวันเลยนี่พวกเราก็อย่าไปเอาอย่างเราก็มีฉันทะนะมีความพึงพอใจที่จะปฏิบัติของเรานะแล้วพอมีความพอใจที่จะปฏิบัตินะความเพียรมันก็เกิดเองก็วิริยะมันก็เกิดเองนะมีวิริยะแล้วสมาธิไม่จะเกิดขึ้นใจมันจะตั้งมั่นพอใจมันตั้งมั่นแล้วก็เวลามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในจิตใจนะจิตใจมันจะพิจารณาว่าที่เราทำอย่างเนี้ยเราทำมาแบบนี้แล้วผลเป็นอย่างเนี้ยกุศลมันเจริญหรือว่าอกุศลมันเจริญแน่เนี่ยอย่างไหนถูกอย่างไหนผิดมันรู้ด้วยตัวเองนะมันค้นคว้าใคร่ครวญได้ด้วยตัวเองในส่วนก็รู้ทางจิตมันก็ฉลาดขึ้นมารู้ทางที่เอาตัวรอดได้เนี่ยค่อยๆฝึกของเราอย่างนี้นะทุกวันไปนี้ส่วนใหญ่ที่พวกเราทำไม่สำเร็จพวกเราไม่มีฉันทะมีแต่โลภะอยากได้โน้นอยากได้นี้ถ้ามีฉันทะนะพึงพอใจที่จะได้ปฏิบัติธรรมเราจะประสบความสำเร็จยากไปไหมสอนวันนี้ใครว่ายากไม่มีใครยกมือเลยเพราะมันไม่มีคนนะมีอยู่ไม่กี่คนเอาวันนี้พอสมควรแก่เวลาอยู่บ้านนะอยู่บ้านแล้วก็ภาวนาอย่าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนอยู่บ้านเราเอาละเท่านี้แหละ